เราก็รู้สึกว่าเราสนใจในเรื่องของความทุกข์ทรมานในเรื่องของความปวดคือผมรู้สึกว่าเราทำไมมีความถนัดในเรื่องของการระงับปวดโรคที่ทรมานมากเลยเจ็บปวดมากเลยส่วนใหญ่เป็นโรคอะไรฮะถึงแม้เขาจะหลับไปแล้วอยู่ดีก็ร้องขึ้นมาอย่างเนี้ยญาติไม่ยอมให้รู้หมอเจ้าของไข้เองก็ไม่บอกคนไข้เองไม่รู้เลยว่าตัวเองใกล้จะตายการที่คนเราจะเสียชีวิตมันมีสัญญาณอะไรบ้างครับสมองตายแต่หัวใจยังเต้นก็บอกว่าสมองตายแต่ถ้าหัวใจหยุดเต้นเนี่ยถึงจะบอกว่าตาย